ดร.ประภาสสุขสมศรีท่านประธานเอกสวิทย์ศิริวิทย์สมบัติและแขกผู้มีเกียรติอนาคตเศรษฐีและเศรษฐีทุกท่านในตอนนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมกิติวัฒน์กีรติโชติกูลผู้แนะนำธุรกิจคือคุณชนุชมโนสาคุณนิวัฒน์มโนสาตอนนี้รู้สึกจะลงทะเบียนอยู่ข้างหน้าตบมือให้ท่านหน่อยครับสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ผมไม่ใช่เป็นคนเก่งนะครับแต่ผมเป็นคนชอบใช้สำนวนภาษาจีนว่าสานั่งตังเกียไปกั้วหัวซึคือ3 คนเดินมาคนหนึ่งเป็นครูเราได้นะครับผมชอบใช้วิธีนี้ก็จึงเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากด็อกเตอร์4 คนที่จะมาถ่ายทอดไม่ใช่ผมไม่เก่งนะครับด็อกเตอร์ท่านนั้นคือ1คือด็อกเตอร์ประภาสสุขสมศรีนะครับที่2ก็คือท่านด็อกเตอร์นะครับปีติพรพึ่งพรเป็นรู้สึกจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อยู่ที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับท่านที่3ก็คือเป็นชาวญี่ปุ่นมีชื่อว่าศาสตราจารย์ดร.เทรุโอะฮิงะไม่มั่วนะครับเทรุโอะฮิงะถ้าท่านเข้าไปในเว็บไซต์จะมีประวัติของท่านเพราะท่านเชี่ยวชาญเรื่องจุลินทรีย์ EM หรือจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพถ้าท่านเข้าไปในเว็บไซต์ของมหาลัยริวกิวเมืองโอกินาวาแต่ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วก็มีคนจ้างไปเปิดมหาลัยใหม่ที่มหาลัยเมลโอกสอนเรื่องจุลินทรีย์ทั้งหลายในโลกนี้จนถึงปริญญาเอกซึ่งสาขานี้อเมริกาตามญี่ปุ่นไม่ทันเป็นสาขาเดียวเพราะญี่ปุ่นวิจัยมา25 ปีและอเมริกาคิดว่าถ้าจะตามให้ทันญี่ปุ่นต้องใช้เวลาอีก15 ปีจึงไม่ตามซื้อญี่ปุ่นใช้ดีกว่านะครับท่านสุดท้ายก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุกถ้าใครฟัง FM 99 ตอนเช้าก็จะพบกับท่านตลอดเพราะผมฟังทุกวันนะครับต่อไปนี้ที่จะเอามาถ่ายทอดเนี่ย มันก็เกี่ยวกับว่าไอ้ขวดเขียวๆเนี่ยที่เราเรียกว่าเอนไซม์เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับท่านดร.ประภาสท่านบอกว่าการที่จะทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมนะครับไปพูดกับลูกค้าเนี่ยบอกว่าตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมท่านไม่ต้องคิดให้ปวดหัวอย่างเช่นหลอดไฟเงี้ยก็ถือเป็นนวัตกรรมเมื่อก่อนเราจุดเทียนอยู่ใช่ไหมแต่เอดิสันคิดหลอดไฟก็เป็นนวัตกรรมทำให้คนมีความสุขเมื่อก่อนเราใช้เฟียนใช่ไหมเดินใช่ไหมตอนหลังมีรถยนต์ก็เป็นนวัตกรรมเฮนรี่ฟอร์ดสร้างขึ้นมานี่ก็เหมือนกันมันไม่มีอะไรที่จะทำให้มนุษย์ในโลกนี้ในเรื่องความเจ็บป่วยแล้วทำให้มนุษย์เรามีความสุขไงพอทานเอนไซม์แล้วมันเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เรามีความสุขที่ประธานเอกบอกว่าโรคอะไรหรือคุณเป็นอะไรพอคุณกินเอนไซม์เข้าไปคุณก็จะไม่เป็นอะไรหมายความว่าคุณเจ็บป่วยคุณมีปัญหาร่างกายนะครับจะไม่เรียกเจ็บป่วยก็ได้แต่พอกินเข้าไปแล้วมันดีขึ้นมันทำให้เราแข็งแรงขึ้นทำให้เราเป็นผู้หญิงก็ทำให้สาวขึ้นดีไหมพี่สัก20 ปีดีไหมดีค่ะสาวขึ้น20 ปีดีนะพี่นะพี่แล้วถ้าจะอายุจะยืนอีก20 ปีดีไหมดีครับดีนะนี่แหละตัวนี้มันตอบโจทย์นะครับมันตอบโจทย์อย่างไรที่จะไปพูดให้ผู้ที่เขามีปัญหาและเราก็อธิบายให้เขาฟังได้ว่ามันคืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างของปัญหาก่อนนะครับตัวพี่ชื่ออะไรอำนวยครับพี่อำนวยพี่ชื่อสมจักรทั้งพี่สมจักรและพี่อำนวยเนี่ยผมด้วยนะครับพี่ชื่ออะไรครับจุธามาศพี่จุธามาศเราต่างมีเส้นเลือดในร่างกายทุกคนยาวเท่าไหร่รู้ไหมครับ60,000 ไมล์นี่ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะเส้นเลือดเราในยาวมาก 60,000 ไมล์ถ้าทำเป็นกิโลเมตรเอา 1.6 คูณเข้าไป 96,000 กิโลเมตรยาวเท่าไหร่นึกไม่ออกใช่ไหมวนรอบประเทศไทยเนี่ยแผนที่ประเทศไทยวนได้18 รอบ
วนรอบประเทศเวียดนามประมาณ24รอบสปป.ลาวประมาณ28รอบยาวมากนะเส้นเลือดเราแต่โชคร้ายตรงที่ว่าเส้นเลือดเรามันโตสุดเท่าหลอดกาแฟบางเส้นบางช่วงแต่เล็กสุดเท่ากับเส้นได้เชื่อไหมครับโดยเฉพาะในหัวสมองเนี่ยมันไม่มีอะไรมาทำความสะอาดเลือดและหลอดเลือดเราไงไม่มีถ้าใครมียกมือเลยมีสมุนไพรตัวไหนบ้างของจีนว่าเก่งที่สุดอะอะไรรู้ไหมเห็ดลิ้นจือสมุนไพร 4,000 6,000 ปีอะไรก็ตามไม่มีทางนะครับสมุนไพรไทยที่กินเข้าไปล้างว่าไขมันดีเช่นล้างจืดกินแล้วล้างมันล้างทั้งดีและเลวฟังให้ดีนะครับล้างจืดอย่าไปกินแรงจืดเชื่อว่าล้างจืดโดยเฉพาะพี่สารเคมีผมไม่ระบุนะที่มาจาก3จังหวัดใกล้ๆกันเนี่ยเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกผมไปเหยียบมาแล้วไงสากเหล็กก็แล้วก็มาแล้วไปนอนไปกินมาแล้วเท่าว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้อง3อำเภอนี้หรอกครับพี่น้องที่เขากำลังยกเลิก3ตัวตอนนี้ไตโฟเซพาราควอตอะไรต่ออะไรมันมีมาหลายรูปแบบสุดท้ายมาอยู่ในอาหารที่เราทานเข้าไปสุดท้ายมันก็มาอยู่ในเลือดเราถูกไหมครับในเลือดเราที่มีหลอดเลือดยาว 96,000 ไมล์ 96,000 กิโลเมตรทั่วที ไม่มีอะไรที่จะมาทำความสะอาดหลอดเลือดและเลือดได้ดีเท่ากับเอนไซม์ในนี้นะครับจะบอกว่าตอนนี้มันทำความสะอาดอย่างไรนะครับในเอนไซม์ที่ดร.ประภาสวิจัยมาเกือบ20 ปีจนมันให้เท่าได้ดื่มได้ทานเมื่อกี้นี้มันมีอะไรบ้างบอกว่าเอนไซม์จากผลไม้15ชนิดนะครับไม่มีสเตอรอยด์นะครับไม่มีเจือสีและไม่มีสารกันบูดแต่มันอยู่รวมกันได้เพราะงานวิจัยของดร.ประภาสไงครับว่ามันเอาสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้มาเป็นเอนไซม์อยู่ในขวดนี้แล้วไม่บูดไม่เน่ามีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับเขาเห็นขวดนี้แล้วเขาก็รับโบรชัวร์ภาษาอังกฤษเขาก็โทรมาหาดร.ประภาสว่าผมคนญี่ปุ่นนะดร.ประภาสผมไม่เชื่อว่าประเทศของคุณคือประเทศไทยนะความรู้และนวัตกรรมของคุณผมไม่เชื่อว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้คุณบอกผมซะดีๆว่าคุณทำยังไงดร.ประภาสนี่ก็ผมพูดแทนดร.ประภาสนะดร.คนญี่ปุ่นโทรมาดร.ประภาสบอกว่าคนนั้นรู้สึกจะชื่อมิสเตอร์ซูจิซังเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับเขาโทรมาเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ประเทศไทยเทคโนโลยีและความรู้ของคุณที่จะทำดร.ว่าบอกฟังให้ดีนะประเทศไทยมีผลไม้เยอะมากสุกไม่พร้อมกันก็เลยเก็บผลไม้โดยเฉพาะออร์แกนิกมาฟีดแช่เย็นไว้ที่อุณหภูมิ-20 นาทีเก็บเอาไว้ไงเก็บในตู้เย็นมะม่วงหรืออะไรก็สุดแท้แต่ที่บอกที่พี่MC ก็ชี้แจงเมื่อกี้เนี่ยองุ่นใช่ไหมอันดับแรกเลยองุ่นในขวดเนี้ยที่พิมพ์ไว้ข้างขวดเนี่ยนะครับเนี่ยองุ่น 22% อย่างเงี้ยก็เก็บ2ก็คือส้มสับปะรดสตรอเบอรี่ฝรั่งพวกนี้มันคนละฤดูกาลที่มันแก่แต่มันใกล้จะสุกดร.พัดก็เลยเก็บเอามาเพราะเราใช้ผลไม้ดิบซึ่งไม่มีใครทำในโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะพี่จงภูมิใจว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ทำนี้โดยผลไม้ดิบเอนไซม์ผลไม้ดิบสกัดเย็นสูตรเข้มข้นดร.ประภาสวิจัยมา20 กว่าปีแล้วแกก็บอกว่าผมใช้เครื่องจักรจากเยอรมันนะเป็นนวัตกรรมของเครื่องจักรจากเยอรมันวิธีการก็คือแช่เย็นไว้ที่อุณหภูมิ-20ตอนสกัดเนี่ยให้ลบลงไปที่อุณหภูมิ180แล้วยิงไนโตรเจนเข้าไปสลายน้ำออกไปก่อนเอาน้ำออกจึงสกัดด้วยเวลาไม่เกิน3 นาทีด้วยหลักการชงชาสมัยโบราณนะพี่3 นาทีเนี่ยวิธีการชงชาเนี่ยไม่คือเอาชามาล้างน้ำร้อนแล้วเอาออก
แล้วก็น้ำร้อนแช่ไป3 นาทีแล้วก็ยกชาขึ้นแล้วเอาชาไปทิ้งแล้วพี่ก็กินชานี้ไปรับรองเลยสารแอนตี้ออกซิเดชันในชาออกมาเต็มเลยแต่อย่าแช่ชาไปเรื่อยๆหมดแล้วก็เติมน้ำ4เนี่ยน้ำ2น้ำ3มะเร็งจะถามหาเพราะสิ่งที่มันออกมาแต่นั้นหลังจากนั้นแล้วมันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายมีแต่พิษแอนตี้ออกซิเดชันใบชาต้องใช้น้ำร้อนแช่3 นาทีแล้วยกใบชาออกทิ้งไปเลยแล้วกินชาตามเข้าไปคุณถึงจะไม่เป็นโรคกินให้เป็นนะครับกินชากินให้เป็นเห็นตะแปะตามแก่ๆตามสันเจ้าไหมชอบเป็นมะเร็งที่คอเพราะว่ากินชาไม่เปลี่ยนชาหมดน้ำช้อนก็เติมไปอีกหมดน้ำร้อนก็เติมไปอีกนั่นสันเจ้าบ้านผมดำเนินสะดวกเป็นมะเร็งที่คอเพราะกินชาไม่เป็นดร.ประภาสบอกว่าไอ้สกัดออกมาเนี่ยภายใน3 นาทีแล้วไปให้หมูกินเลยกากมันเนี่ยแล้ว3 นาทีที่ได้เนี่ยเขาเรียกเอสคอบิก4แปลว่าเอนไซม์ที่มีวิตามินซีสูงมากมันจึงกินเข้าไปแล้วมันเปรี้ยวๆใช่ไหมแล้วพอทำแบบนี้ออกมาเนี่ยแล้วก็มารวมกันด้วย15 ชิ้นโดยไม่ใส่สารกันบูดเราญี่ปุ่นฟังได้พอแล้วเข้าใจแล้วงั้นผมเป็นตัวแทนขอเป็นตัวแทนประจำประเทศญี่ปุ่นดร.ประภาสบอกงั้นมาคุยกันเอาไปกี่ลังก็ได้ไอ้ไม่เกี่ยวกับเรื่องภาษีเรื่องของคุณทุกวันนี้ก็มีจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นนี่ไงครับถึงบอกว่าในโลกนี้มันไม่มีใครทำอเมริกาทำเหมือนกันยี่ห้อวีไม่เกี่ยวนะไม่บอกกันนะ6 อย่างอะไรด้าไม่รู้อะเอาผลไม้สุกมาไม่ทำอย่างด็อกเตอร์เนี่ยผลไม้ดิบได้เอนไซม์มาไม่มีใครทำแกทำเป็นเจ้าเลยแฮะข้อเสียของผลไม้สุกอะไรรู้ไหมพี่ไปตามแมคโครโลตัสเนี่ยพี่จะเจอผลไม้สุกเช่นน้ำฝรั่งน้ำมังคุดน้ำสับปะรดอะไรก็ไม่รู้อย่างเดียวเป็นผลไม้สุกข้อเสียของผลไม้สุก1กลูโคส2เบต้าแคโรทีนกินไปเรื่อยๆประมาณ3 ปีมะเร็งก็จะถามหาพี่เพราะกลูโคสคืออาหารมะเร็งเบต้าแคโรทีนคืออาหารมะเร็งแต่ในนี้มีน้ำตาลเหมือนกันเขาเรียกซูโครสออกเสียงไหมพี่ซูโครสถ้าเอาเอนไซม์ RD เทที่พื้นเอาเยี่ยวของคนที่เป็นเบาหวานไม่ว่าหญิงชายเทแล้วก็เอาเฮลบูบอยเทมดจะขึ้น2 อย่างคือเฮลบูบอยกับปัสสาวะของคนที่เป็นเบาหวานแต่เอนไซม์ RD ซึ่งมีซูโครสความหวานของมันเนี่ยมดไม่ขึ้นมดมันไม่ชอบเพราะมันเป็นน้ำตาลที่โมเลกุลเล็กขนาดไหนเส้นผมพี่เนี่ยตัดขวางแล้วซอยให้ได้300 ส่วนมองไม่เห็นใช่ไหมพี่มันเล็กมากไงในเอนไซม์เนี่ยนะพี่ดื่มกันเมื่อกี้เนี่ยที่ดื่มมันคนละเป๊กนะครับมันมีโมเลกุลพิเศษที่เรียกว่าคีเลตรูปร่างหน้าตาคือ2 บวก 1 ลบพี่เป๊กเข้าไปนะพี่รู้ไหม5,000 ล้านตัวถ้าพี่เต็มแก้วเนี่ย10,000 ล้านตัวนี้คือไปล้างมะเร็งล้างไอสารพิษในร่างกายด้วยจะเรียกแอนตี้ออกซิเดชันหรืออะไรก็ตามถ้าพี่ไปบอกมีคู่แข่งว่ามีอาหารเสริมชนิดหนึ่งมีแอนตี้ออกซิเดชันมากมายบอกโอ้โหในนี้บานเลยเป๊กหนึ่งนี่มี10,000 หน่วยนะในร่างกายพี่ร่างกายผมเนี่ยหมอบอกว่ามีเซลล์มะเร็งคนละ10,000 เซลล์เมื่อใดที่ DNA ไม่ต้องจำให้ยาก DNA คือมาจากแม่เราครึ่งหนึ่งมาจากพ่อเรามันก็เป็น DNA ตัวผมอย่างเงี้ยมันเริ่มผิดปกติเมื่อไหร่ไม่ก็คือไม่ใช่ DNA ผมมันจะมีสถานะประจุไฟฟ้าเป็นลบไอในนี้เนี่ยนะในโมเลกุลพิเศษด้วย2 คีเลตเนี่ยมี2 บวก 1 ลบมี 5,000 ล้านตัวครึ่งแก้วเหมือนมีตำรวจ500 คนนะพี่มีโจรอยู่20 โจรมันจะไปเหลืออะไรล่ะใช่ไหมพี่เพราะนั้นพี่กินเอนไซม์เข้าไปเนี่ยมันไปเพิ่มเอนไซม์ในร่างกายอย่างที่ในจอเขาบอกเมื่อกี้เนี้ยมันก็ไปเพิ่มตัวดีไงพี่จะเป็นอะไรผมยังยกตัวอย่าง2 อย่างคือมะเร็งกับเนื้องอกเนี่ยมันคือสถานะทางประจุไฟฟ้ามันเป็นลบไอ้นี่มัน2 บวก 1 ลบมันเข้าไป 5,000 ล้านตัวไอ้1 บวก 1 ลบมันจับคู่กันไอ้บวกตัวที่เกินมันก็วิ่งไปเกาะ
ที่เราเป็นโรคแต่ถามบรรจุไฟฟ้าเป็นลบเอนไซม์มันก็ช่วยทำให้เซลล์มะเร็งลดลงเนื้องอกลดลงหรือไม่มีอย่างสองอย่างนี้มีสารเคมีเช่นเราสูดเข้าไปเรากินอะไรเข้าไปกินอาหารเข้าไปที่เป็นอยู่ในเลือดเราอ่ะมันก็ทำให้เลือดเราสะอาดจึงมีในโบรชัวร์บอกว่ากินเอนไซม์หนึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายทุกคนดีขึ้นแข็งแรงขึ้นก็ไม่เป็นโรคแต่ถ้าไม่มีเอนไซม์หรือขาดเอนไซม์ภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็นโรคตามมาสุดท้ายตายนะครับแต่ไม่อยากจะบอกว่าถ้าไม่กินเอนไซม์แล้วคุณตายแน่ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นแต่มันคือความจริงว่าถ้าร่างกายขาดเอนไซม์เมื่อไหร่ด้วยสาเหตุอย่างที่บอกนะกินเหล้ากินยากินนู่นกินนี่กินสารพิษหรือร่างกายเจ็บป่วยอายุเพิ่มขึ้นไม่ดีมาดูแลร่างกายก็ทำให้กินอาหารเราก็กินอาหารที่สุกใช่ไหมมีใครกินอาหารดิบบ้างเหมือนญี่ปุ่นไม่มีญี่ปุ่นเขากินอาหารดิบเนี่ยเขาปลาทะเลน้ำลึกนะครับปลาน้ำจืดเขาไม่เกี่ยวเลยไม่กินแล้วผักเขาก็เป็นผักออร์แกนิกคือไม่มีเคมีเขากินอาหารดิบแต่เขากินแบบนั้นแต่บ้านเราเนี่ยถ้าคุณไม่ปลูกเองอ่ะรับรองเจอแน่ผมไปยืนดูกันรู้ไหมขาผักโครงการหลวงเนี่ยหมู่บ้านในเมืองทองเนี่ยโอ้โหคนเข้าแถวเต็มเลยพี่นึกดูมันทำยังไงวะเนี่ยพักเดียวหมดเลยผักมันไปเอาผักอะไรมาพี่ผักตลาดนี่แหละมาวางเพราะหน้าบ้านมันบอกว่าโอ้โหผักโครงการหลวงแล้วพี่เลิกงานมาซื้อตอนเย็นนะพี่เชื่อป้ายได้ใช่ไหมไม่ให้เชื่อป้ายพี่ต้องซื้อไปไงพอซื้อไปสุดท้ายก็ซื้อผักที่เขาฉีดยาไปกินเนี่ยเมืองไทยมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยซื่อสัตย์อ่ะผมไม่รู้จะโทษใครนะจึงเป็นเหตุให้ทุกคนทั้งตัวผมก็เหมือนกันมันมีสารพิษอยู่ตกค้างในร่างกายเราแน่นอนเยอะมากส่งผลให้เกิดเป็นโรคนั้นโรคนี้ถ้าไม่กินเอนไซม์มันก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วพี่ดีไหมครับพี่เอาเอนไซม์มาไว้ที่บ้านเนี่ยเปรียบเสมือนมีหมออยู่ที่บ้านโดยไม่เรียกร้องค่าตัวหรือพี่จะรอให้พี่ป่วยแล้วไปโรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยไปรักษาหมอแล้วเพื่อนดร.ประภาสเลยมะเร็งระยะที่4ตังค์เยอะเลยนะมีตังค์เป็น100 ล้านเลยโรงพยาบาลอะไรไหมครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บอกหมดปัญญา11 ล้านเขียนเช็คไปแล้วไปเอาหมอมาจากอเมริกาก็ไม่หายหมออเมริกาก็บอกโนให้กลับอเมริกาแล้วหมอไทยเลยบอกอยู่ไปตายที่บ้านทั้งที่อยากจะเลี้ยงไว้เพราะตังค์เยอะเลี้ยงไม่ได้เพราะรักษาไม่หายมะเร็งระยะที่4กลับบ้านไกลพี่คนนี้เป็นไงรู้ไหมก็อยู่พี่โรคเอาใจเตียงนอนรีโมทอ่ะไอเตียงแบบโต๊ะแบบเข็นได้กึ่งนั่งกึ่งนอนเงี้ยลูกก็ไปทำงานแกก็ดร.ประภาสเอาไปให้ลังหนึ่งผ่านตู้เย็นไม่รู้จะทำยังไงก็กึ๊บผ่านตู้เย็นก็กึ๊บผ่านตู้เย็นก็กึ๊บวันหนึ่งหมดเลย1 ขวดหมดไปแค่ไม่ถึงลังประมาณ4 ขวดกว่าขับรถได้อะพี่เชื่อไหมไม่น่าเชื่อใช่ไหมมันเป็นไปแล้วมะเร็งระยะที่4กินไปแค่4 ขวดขับรถมาที่วังไร่ส้มเนี่ยอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมากราบดร.ประภาสบอกมึงพระเจ้าตัวจริงไม่ใช่พระเจ้าในมโนฝันอะไรกันมากราบดร.ประภาสแค่4 ขวดฮะนายกมะเร็งหายครับพี่มันเป็นไปแล้วลุงแดงมะเร็งที่แม่เจรังเนาะแม่เจรังลิสีดวง20 ปีห่อแพมเพิร์สนะเดินก็ไม่ได้เดินไม่ได้ไปนอนที่92อ่ะเนี่ยนะกินไปแล้วกี่ปี30 ปีแล้วค่ะ30 ปีลิสีดวงทวารค่ะหายเลยเดินได้ด้วยมานี่ด้วยเนี่ยแม่ทองเลื่อนแก้วเกียรติค่ะพี่สาวเป็นอะไรนะพี่ถั่วพี่ขาแกเดินไม่ค่อยได้เป็นอัมตอยหายแล้วก็เป็นมากกว่านั้นอีกนะรำหมดเลยแล้วหายเลยกินแล้วล้างแล้วแกใช้ไอ้น้ำชาด้วยค่ะใช้ขีดด้วยสเปรย์ขีดแล้วก็ไอ้ตัวที่ครีมของที่นี่เลยค่ะทาค่ะหายเลยค่ะพี่สาวขอบคุณเจรังขอบคุณเจรังเลยครับทีมวังจันทร์พิษณุโลกพิจิตร
นครสวรรค์2 แควต้องรู้จักเจรังดีวันนี้ปิดบอกวันนี้50 เมมโมรี่งวดหน้าตั้งไว้500 เมมเบอร์ครับตั้งไว้500 เมมเบอร์นะโครงการจะจัดที่วังจันทร์นี่แหละ500 เมมเบอร์แล้วจะปิดแชมป์ออฟเดอะแชมป์แบบห้ามล้มเลยแล้วคอยดูว่าพี่กนกศักดิ์จะทำได้ไหมทำแน่นอนตั้งไว้10,000ประธานบอกหาร2แล้วกันเอา5,000 10,000 รหัสนะครับเพราะสมาชิกเจ๊ฟังนี่ปล่อยยาปล่อยปุ๋ยปล่อยอะไรเป็น100 ล้านเงิน3 ตำบลนั่นเนี่ยนะฮะผมรู้ประวัติคร่าวๆแค่นี้เนี่ยเจรังเนี่ยไม่เบาไปบ้านครัวไหนรู้จักเจรังหมดเลยนี่ที่มาถึงจะปิด500 รหัสภายในสิ้นปีนี้แน่นอนเราเจอกันนะครับเพราะว่าคุณยายทองเลื่อนเจอเข้าไป2 ขวดนะครับ2 ขวดเนี่ยหมอบอกเหมือนกันคือพูดแบบไปตายที่บ้านเลยประมาณนั้นฤทธิ์ดวงอายุ92 ขวดฤทธิ์ดวงแห้งอ่ะไม่ต้องนั่นเลยยายถือไม้เท้าวันนั้นผมไปเจอนะลืมไม้เท้าหมากูไปไหนวะหมาไปไหนใครเอาหมากูไปไหนก็เดินวิ่งตามหมาคนอายุ92อ่ะ2 ขวดเนี่ยฤทธิ์ดวงแห้งอ่ะคิดดูสิมียาในโลกนี้บ้างอ่ะพี่ช่วยตอบผมหน่อยไม่มีพี่มีไหมพี่นั่งเท้าคางพี่สงสัยเนี่ยไม่มีนะไม่มีนะท่านนายกนะไม่มีนะซึ่งบอกว่าเอนไซม์เนี่ยมันดีจริงๆมันดียังไงเอาพูดต่อข้อที่2ของเอนไซม์ที่บอกเมื่อกี้ถ้าไม่กินเอนไซม์เนี่ยนะถ้ากินเข้าไปแล้วมันเป็นอาหารเซลล์นะเซลล์เรามีกี่เซลล์รู้ไหมพี่60 ล้านเซลล์ทุกคนเซลล์ในร่างกายเราเนี่ย60 ล้านเซลล์แล้วพอพี่เป็นเบาหวานนะพี่บอกได้เลยนะเซลล์มันตายแล้วก็ทำให้คนเบาหวานไม่มีแรงถูกไหมหมดเวลาแล้วพี่มายืนสะกิดผมหมดเวลาเอาง่ายๆคนกินเบาหวานก่อนนอนเนี่ยนะพี่เอนไซม์เข้าไปเป๊กหนึ่งเช้ามีแรงเพราะมันไปเข้าไปในเซลล์เป็นอาหารเซลล์ก็ดีใจเดิมเนี่ยเซลล์มันโหเซลล์มันเหี่ยวเซลล์มันถูกเขาเรียกว่าอินซูลินนะนึกออกไหมพี่นึกภาพสนามฟุตบอลไหมเหมือนเซลล์หนึ่งอ่ะมีเตาเผาอยู่ 1,700 เตาก็เหมือนรถกระบะที่ชื่ออินซูลินอ่ะมันก็แบกน้ำตาลเข้าไปแล้วไขมันที่มันบกพร่องในร่างกายพี่อ่ะจาก NAD อะไรก็ไม่รู้มันก่อม็อบมันไปบอกว่าต่อไปนี้อย่ารับอินซูลินที่ขนน้ำตาลเข้ามาน้ำตาลก็วนกลับไปที่เลือดเหมือนเดิมพอไปเจอหมอเบาหวานก็เจาะเลือดพี่ไม่ไหวใช่ไหมเอาอินซูลินไปฉีดพุงเสร็จมันก็ไม่เปิดเซลล์มันไม่ให้รับเข้าไปแต่เมื่อกินเอนไซม์เข้าไปปุ้งเมื่อไหร่มันเข้าไปเลยเพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆมันจึงส่งผลให้คนเป็นเบาหวานเนี่ยกินแล้วมีแรงเพราะมันเป็นอาหารเซลล์มันไปฟื้นฟูเซลล์มันทำให้มีแรงมันปรับสมดุลในเลือดช่วยทำให้ร่างกายดีขึ้นทุกโรคจากอันตรธานค่อยๆยอมสยบต่อเอนไซม์ไม่ใช่ยาเอนไซม์ไม่ใช่อาหารเสริมแต่ไม่มีเอนไซม์ช่วยทำงานที่บอกวิตามินเกลือแร่ทำงานไม่ได้กับสารอาหารที่เข้าไปต้องมีเอนไซม์เป็นช่วยเป็นตัวจัดการในร่างกายเราเพราะฉะนั้นกินเอนไซม์เข้าไป1อายุยืน2เป็นสาวขึ้น3เป็นหนุ่มขึ้น4มีรายได้เอาไว้เอาถ้าเอาต้องเป็นเซลล์มือพิเศษจึงมีภาษิตจีนตกท้ายบอกว่าโง่ไปอิ่วปลุกตอเจ็กเต็กหลังสิวเอาไหมโง่ไปอิ่วปลุกตอเจ็กเต็กหลังสิวมีเพื่อน500 คนไม่พอมีศัตรูคนเดียวก็รับมือไม่ไหวนะครับขอบคุณครับ